다시 인사하겠습니다. เราจะ 사와디카. ทักทายกันอีกรอบนึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 함께 기도하시겠습니다. เราจะอธิษฐานด้วยกันนะคะ 우리를 죄에서 구원해 주신 고마우신 주님 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงช่วยประทานความรอดให้แก่พวกเรา 예수님의 그 은혜로 우리가 천국의 소망을 가지게 되었습니다. เราได้รับความหวังที่จะไปสวรรค์โดยพระเยซูนั้น 그 소망을 가지고 힘있게 살아갈 수 있도록 우리의 삶을 주관해 주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยเติมเต็มให้เรามีความหวังนั้นติดตัวไปตลอดและสามารถใช้ชีวิตได้ด้วยเถิด 태국에 아직 하나님을 모르는 불쌍한 영혼들이 많이 있습니다. ในประเทศไทยเรายังมีจิตวิญญาณมากมายที่น่าสงสารอยู่ 그 영혼들에게 우리가 복음을 전할 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้เราสามารถประกาศข่าวประเสริฐนี้ออกไปให้กับจิตวิญญาณเหล่านั้นได้ด้วยเถิด 하나님께서 우리에게 능력 주시고 담대하라고 말씀하셨습니다. พระองค์ทรงตรัสสั่งว่าเรามีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์ 우리 태국의 교회를 통해서 하나님 일하시고 역사해 주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้เราสามารถทำงานของพระองค์ได้ผ่านทางคริสตจักรนี้ด้วยเถิด 오늘 참석하지 못한 우리 형제 자매님들 어느 곳에 있든지 동일한 은혜로 채워 주시옵소서. ในวันนี้พี่น้องของเราท่านใดที่ไม่ได้มาเข้าร่วมการสามัคคีธรรมไม่ว่าจะอยู่แห่งหนใดขอพระองค์ทรงช่วยนำทางพวกเขาด้วยเถิด 어디에 있든지 하나님 은혜로만 채워 주시기를 기도합니다. เราอธิษฐานขอให้พระองค์ทรงเติมเต็มไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ณที่แห่งใดด้วยพระคุณของพระองค์ 오늘 토요 교제 주님께서 말씀해 주시고 또 교훈받을 수 있도록 인도해 주시옵소서. และขอพระองค์ทรงนำให้เราได้รับบทเรียนและพระคุณจากพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ได้ด้วยเถิด 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. อธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเราอาเมน 갈라디아서 2장 20절 말씀입니다. ค่ะพระวจนะแรกนะคะในพระธรรมกาลาเทียบทที่2ข้อที่20ค่ะ 갈라디아서 2장 10절 내가 그리스도와 함께 십자가에 못 박혔나니 그런즉 이제는 내가 산 것이 아니요 오직 내 안에 그리스도께서 사신 것이라 ข้าพเจ้าถูกตึงร่วมกับพระคริสต์แล้วข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้าชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกาย 오늘 그리스도 안에서 율법과 은혜라는 제목으로 함께 생각해 보겠습니다. ก็ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้พระวจนะเกี่ยวกับหัวข้อธรรมบัญญัติและพระคุณในพระคริสต์ค่ะ 잘 아시는 것처럼 구원받은 사람은 그리스도 안에 속해 있는 사람입니다. อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่าผู้ที่ได้รับความรอดนั่นก็คือคริสเตียนที่อยู่ในพระคริสต์นั่นเองค่ะ 그럼 구원받지 않은 사람은 어디에 속해 있을까요? และถ้าอย่างนั้นผู้ที่ยังไม่ได้รับความรอดจะอยู่ในไหนคะ 그리스도 밖에 속해 있는 사람입니다. ก็คืออยู่ข้างนอกพระคริสต์นั่นเองค่ะ 우리도 예수님을 알기 전에는 그리스도 밖에서 생활했습니다. เราเองก็เช่นเดียวกันนะคะก่อนที่เราจะได้รับความรอดนะคะเราก็มีชีวิตใช้ชีวิตมาด้วยการอยู่นอกพระคริสต์ค่ะ 그리스도 밖에 있을 때는 우리가 율법 아래에 속해 있었습니다. ในตอนที่เราอยู่นอกพระคริสต์นะคะเราอยู่ภายใต้การครอบงำของธรรมบัญญัติค่ะ 그러나 이제 그리스도 안으로 들어와서는 우리가 은혜 아래에 속해 있습니다. ดังนั้นในตอนที่เรามาอยู่ภายในพระคริสต์นะคะเราอยู่ภายใต้พระคุณค่ะ 먼저 이 율법과 은혜에 대해서 우리가 공통점과 차이점을 생각해 보겠습니다. แต่ก่อนอื่นเลยนะคะเราจะมาดูข้อเหมือนหรือว่าข้อแตกต่างระหว่างธรรมบัญญัติและพระคุณกันก่อนค่ะ 우리가 하나님의 율법이라고 말할 때 그 율법은 하나님의 말씀, 곧 명령을 뜻합니다. ก็ในตอนที่เราเรียกธรรมบัญญัตินั้นนะคะก็หมายถึงว่าพระคุณของพระเจ้าหรือว่าพระบัญชาคำสั่งของพระเจ้านั่นเองค่ะ 율법은 하나님께로부터 왔기 때문에 하나님께 속해 있습니다. คือเพราะว่าธรรมบัญญัตินะคะมาจากพระเจ้านั่นคือเราอยู่ภายใต้พระเจ้าค่ะอยู่ภายในพระเจ้าค่ะ 여기
모세가 시내산에서 하나님의 계명을 받았습니다. ตรงนี้นะคะในภาพคือโมเสสนะคะได้รับบัญญัติ10ประการนะคะจากพระเจ้าที่ภูเขาซีนายค่ะ 친히 하나님께서 이 두 돌판에 하나님께서 직접 써주셨습니다. พระเจ้านะคะได้ทรงจารึกบัญญัติ10ประการนี้นะคะลงบนแผ่นศิลาโดยพระหัตถ์ของพระองค์เองค่ะ 이 10계명은 1번부터 4번까지 계명은 하나님을 향한 계명입니다. บัญญัติ10ประการนะคะตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่4เนี่ยเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับพระเจ้าค่ะ 그리고 5번부터 10번까지는 사람을 향한 계명으로 되어 있습니다. และตั้งแต่ข้อที่5ไปจนถึงข้อที่10นะคะเป็นบัญญัติที่ให้ไว้แก่มนุษย์ค่ะ 이 10계명은 하나님 율법의 요약한 10가지 대표라고 할 수 있습니다. คือเรียกได้ว่าบัญญัติ10ประการตรงนี้นะคะเป็นตัวแทนของพระเจ้านั่นเองค่ะเป็นพระวจนะทั้งหมดของพระเจ้านั่นเองค่ะ 이 10가지 계명만 율법이 아니라 사실은 하나님 말씀 전체가 다 율법이에요. คือไม่ใช่ว่าบัญญัติ10ประการนี้เป็นเพียงคำสั่งของพระเจ้าเท่านั้นนะคะแต่รวมทั้งหมดที่พระองค์ทรงตรัสนั่นก็คือพระวจนะของพระองค์ซึ่งเป็นพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 하나님의 말씀, 이 율법은 하나님 말씀의 명령이자 전체를 뜻하는 겁니다. คือหมายถึงว่าพระวจนะทั้งหมดของพระเจ้าเนี่ยรวมอยู่ในธรรมบัญญัติค่ะ 그리고 이 율법은 무엇이 옳은지, 무엇이 틀렸는지를 정확하게 알려주죠. และธรรมบัญญัตินี้นะคะก็บอกเราอย่างชัดเจนใช่ไหมคะว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกและอะไรคือสิ่งที่ผิด 그래서 여러분들이 그리스도 밖에 있었을 때는 내 생각대로, 내 마음대로 결정하고 선택했습니다. ดังนั้นนะคะในตอนที่เรายังใช้ชีวิตอยู่ภายนอกพระคริสต์นะคะเราก็จะใช้ชีวิตตามความคิดของตัวเองตามการตัดสินใจของตัวเองค่ะ 그러나 구원받고 그리스도 안으로 들어온 사람은 내 생각대로 결정해서는 안 됩니다. แต่หลังจากที่เราได้รับความรอดแล้วเรามาอยู่ในพระคริสต์แล้วเราจะไม่มีทางเลยที่จะใช้ชีวิตตามความคิดของตัวเองค่ะ 어떻게 선택해야 될까요? และถ้าอย่างนั้นเราจะต้องเลือกอย่างไรคะ 하나님 말씀에 어떻게 선택하라고 되어 있는지를 확인해야 됩니다. เราจะต้องตรวจสอบหรือว่าพิสูจน์พิจารณาดูว่าพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยบอกให้เราเลือกอย่างไร 자, 여기 두 가지 말씀이 있는데요. 요한일서 3장 4절은 죄는 불법이라 그랬고 로마서 6장 23절은 죄의 삭은 사망이라고 했습니다. ตรงนี้นะคะมีพระวจนะอยู่2ข้อนะคะอย่างแรกบอกไว้ว่าบาปเป็นสิ่งที่ผิดธรรมบัญญัติและในข้อที่2นะคะบอกไว้ว่าเพราะว่าค่าจ้างของบาปคือความตายค่ะ 하나님의 율법을 우리가 어길 때 그것을 죄를 지었다라고 말합니다. คือก็เรียกได้ว่าเมื่อใดที่เราฝ่าฝืนหรือว่าละเมิดพระวจนะของพระเจ้านะคะแปลว่าเมื่อนั้นแหละที่เรากระทำบาปค่ะ 그 죄를 범한 결과가 여기 사망, 죽음이라고 되어 있습니다. และผลของบาปนั้นนะคะก็มีเขียนบันทึกไว้แล้วว่าคือความตายค่ะ 모든 인생들은 율법을 범했고 말씀을 지키지 못했습니다. ดังนั้นนะคะทุกชีวิตจึงไม่สามารถที่จะรักษาธรรมบัญญัติได้ทุกข้อค่ะ 모든 사람 하나님의 의의 기준에 도달할 수가 없어요. ตรงนี้นะคะบอกไว้ว่าไม่มีใครทำตามมาตรฐานความชอบธรรมของพระเจ้าได้ค่ะ 율법은 선하고 거룩하고 의롭습니다. ธรรมบัญญัตินะคะเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์และเป็นสิ่งที่ชอบธรรมค่ะ 아무리 노력해도 사람이 하나님의 의를 도달할 수가 없는 거예요. แม้ว่าจะพยายามมากเท่าไหร่หรือว่าพยายามมากแค่ไหนนะคะก็ไม่สามารถที่จะเอื้อมถึงมาตรฐานความชอบธรรมของพระเจ้าได้ค่ะ 우리는 평생을 이 율법을 지키지 못하고 어기면서 살았습니다. คือเราใช้ชีวิตโดยที่เราไม่สามารถที่จะรักษาธรรมบัญญัตินี้ได้และเราก็ละเมิดธรรมบัญญัติมาตลอดช่วงเวลาชีวิตที่ผ่านมาค่ะ 그런데 이 완벽한 하나님의 율법도 할 수 없는 것이 세 가지가 있습니다. แต่ถึงแม้ว่าธรรมบัญญัติของพระเจ้านี้จะสมบูรณ์แบบมากแค่ไหนนะคะแต่ก็ยังมีสิ่งที่ธรรมบัญญัติทำไม่ได้นะคะมีอยู่3สิ่งด้วยกันค่ะ 율법이 할 수 없는 세 가지. 첫 번째는
율법은 죄를 용서할 수 없습니다. สิ่งที่ธรรมบัญญัติทำไม่ได้3สิ่งนะคะอย่างแรกเลยก็คือธรรมบัญญัติไม่สามารถยกโทษบาปให้ได้ค่ะ 두 번째, 율법은 영생을 줄 수 없어요. และอย่างที่สองธรรมบัญญัตินะคะไม่สามารถให้ชีวิตนิรันดร์แก่เราได้ค่ะ 세 번째로, 율법은 사람을 선하게 만들지 못합니다. และอย่างที่สามนะคะธรรมบัญญัติไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นคนดีค่ะ 먼저 관련된 말씀을 찾아보겠습니다. เดี๋ยวเราจะไปหาพระวจนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวเหล่านี้กันค่ะ 고린도후서 3장 7절 말씀을 같이 읽어보겠습니다. และเราจะอ่านในพระธรรม2โครินธ์บทที่3ข้อที่7ด้วยกันนะคะแต่ถ้าการปฏิบัติที่ทำให้ตายคือตามอักษรที่จารึกไว้บนแผ่นดินศิลานั้นยังมาด้วยรัศมีแม้จะเป็นรัศมีที่จางหายไปที่ทำให้พวกอิสราเอลไม่อาจเพ่งดูหน้าของโมเสสเพราะรัศมีบนใบหน้าของท่าน 여기 7절 말씀에 돌에 써서 새긴 죽게 하는 이라고 되어 있습니다. ตรงนี้นะคะในข้อที่7เนี่ยมีบันทึกไว้ว่าการปฏิบัติที่ทำให้ตายซึ่งจารึกไว้บนแผ่นศิลาค่ะ 돌에 썼다는 것은 모세가 받은 두 돌판 10계명을 말합니다. สิ่งที่จารึกไว้บนแผ่นศิลานะคะนะก็หมายถึงบัญญัติ10ประการที่โมเสสได้รับมานั่นเองค่ะ 하나님이 직접 주신 이 두 돌판 율법은 사람을 살게 한다라고 돼 있어요. 죽게 한다라고 돼 있어요. ทุกคนคะพระบัญญัติ10ประการที่พระเจ้าทรงให้มาเนี่ยบนแผ่นศิลา2แผ่นเนี้ยค่ะมันทำให้มีชีวิตหรือทำให้ตายคะ 여기 말씀을 다시 보세요. ดูที่พระวจนะอีกรอบหนึ่งนะคะ 돌에 써서 새긴 죽게 하는 이라고 되어 있습니다. บอกไว้ใช่ไหมคะว่าจารึกไว้บนแผ่นศิลานั้นคือการปฏิบัติที่ทำให้ตาย 율법은 죄를 용서해 주는 것이 아니라 우리에게 죄를 가르쳐 줍니다. ธรรมบัญญัตินะคะไม่ใช่สิ่งที่สามารถทำให้เราได้รับการอภัยบาปหรือยกโทษบาปนะคะแต่เป็นสิ่งที่บอกกับเราว่าอะไรคือบาปค่ะ 그래서 우리가 심판받고 죽는다는 것을 가르쳐 주는 거예요. และสอนเราว่าเมื่อเราทำบาปเราก็ต้องได้รับการพิพากษานั่นเองค่ะ 율법은 죄를 지적하는 것이지 죄를 해결해 줄 수가 없습니다. คือธรรมบัญญัตินะคะเป็นสิ่งที่บอกให้เรารู้จักบาปไม่ใช่สิ่งที่แก้ไขบาปให้แก่เราค่ะ 에스겔 20장 25절 말씀에도 또 내가 그들에게 선치 못한 율례와 능히 살게 하지 못할 규례를 주었고 ในพระธรรมเอเสเคียลบทที่20ข้อที่25นะคะมีบันทึกไว้ว่ายิ่งกว่านั้นอีกเราได้ให้กฎเกณฑ์ที่เลวแก่พวกเขาและให้กฎหมายที่ไม่ทำให้พวกเขาดำรงชีวิตอยู่ได้เมื่อทำตาม 여기 율법을 선하지 못하고 우리를 살게 할 수 없다라고 표현했습니다. ตรงนี้นะคะมีปรากฏคำว่ากฎเกณฑ์ที่เลวและกฎหมายที่ไม่ทำให้พวกเขาดำรงชีวิตอยู่ได้เมื่อทำตามค่ะ 목사님, 하나님 율법은 선하다고 우리가 배웠는데 왜 이 말씀에는 선하지 않다라고 했을까요? อาจารย์คะทำไมตอนแรกเราถึงเรียนรู้มาว่าธรรมบัญญัติของพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่ทำไมในพระวจนะนี้ถึงบอกว่าเป็นกฎเกณฑ์ที่เลวล่ะคะ 바로 사람이 이 율법을 지킬 수 없기 때문입니다. นั่นก็เป็นเพราะว่ามนุษย์เราไม่สามารถที่จะรักษาธรรมบัญญัตินี้ได้นั่นเองค่ะ 율법을 다 지킬 수 없기 때문에 선하지 않다라고 표현한 겁니다. เพราะว่าไม่สามารถที่จะรักษาธรรมบัญญัติได้ทั้งหมดนะคะจึงมีคำว่ากฎเกณฑ์ที่เลวขึ้นมาค่ะ 우리는 죄인으로 태어나서 율법을 지킬 수 있는 힘이 없어요. คือตั้งแต่เราเกิดมานะคะเราไม่มีกำลังหรือว่าแรงที่จะสามารถรักษาธรรมบัญญัติได้ทั้งหมดทุกข้อค่ะ 그래서 살게 하지 못할 바로 이 율법은 우리에게 영생을 줄 수가 없습니다. ดังนั้นนะคะพระวจนะจึงกล่าวว่าธรรมบัญญัติเนี่ยไม่สามารถเมื่อทำตามแล้วเราไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตได้นั่นเองค่ะ 그런데 많은 사람들이 오해해서 이 율법을 열심히 지키고 열심히 노력하면 구원받을 수 있다라고 오해합니다. แต่ว่าก็ยังมีอีกหลายๆคนนะคะที่กำลังเข้าใจผิดคิดว่าถ้าหากว่าประพฤติตามธรรมบัญญัตินี้แล้วคือพยายามทำตามธรรมบัญญัตินี้จะสามารถทำให้ได้รับความรอดได้นั่นคือพวกเขากำลังเข้าใจผิดอยู่ค่ะ 로마서 3장 20절 말씀도 같이 읽어보겠습니다. และในพระธรรมโรมบทที่3ข้อที่20นะคะเราจะอ่านพร้อมกันค่ะ
เพราะว่าในสายพระเนตรของพระเจ้าไม่มีใครถูกชำระให้ชอบธรรมได้โดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติ เพราะว่าธรรมบัญญัตินั้นทำให้เรารู้จักบาป 율법의 행위로 천국 갈 수 있는 육체가 없다라고 했습니다. คือก็บอกไว้นะคะว่าด้วยการประพฤติตามธรรมบัญญัติเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้ขึ้นสวรรค์ได้ค่ะ 율법은 사람이 어떤 상태인지 무엇을 해야 되는지를 알려줍니다. ธรรมบัญญัตินะคะเพียงแค่บอกให้มนุษย์ทราบว่าสถานภาพของมนุษย์เป็นอย่างไรและควรจะใช้ชีวิตอย่างไรนั่นเองค่ะ 그런데 우리에게는 이것을 지킬 수 있는 힘은 주지 않습니다. และเรานะคะก็ไม่มีแรงที่จะประพฤติตามสิ่งนี้ค่ะ 겉으로 율법을 열심히 지키는 행위가 사람을 선하게 할 수 없습니다. และการที่มนุษย์นะคะประพฤติตามธรรมบัญญัติเนี่ยภายนอกนั้นก็ไม่ได้ทำให้มนุษย์กลายเป็นคนดีได้ค่ะ 여기 의롭다 하심을 얻을 육체가 있다라고 했어요, 없다라고 했어요. ตรงนี้บอกไว้ว่ามีหรือไม่มีนะคะคนที่ถูกชำระให้ชอบธรรมโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติมีไหมคะหรือไม่มีคะ 네, 마이미. ไม่มีค่ะ 없기 때문에 이 율법은 결국 사람을 선하게 바꿀 수 있는 능력이 없는 거예요. เพราะว่ามีบันทึกไว้อย่างชัดเจนนะคะว่าไม่มีเพราะฉะนั้นจึงไม่มีธรรมบัญญัตินี้จึงไม่มีความสามารถที่จะทำให้มนุษย์กลายเป็นคนดีได้ค่ะ 그래서 예수님의 은혜로 구원을 받아서 우리 속사람이 변해야지만 선을 행할 수 있습니다. ดังนั้นนะคะความดีจะเกิดขึ้นได้เมื่อมนุษย์เราได้รับความรอด และภายในของเรานะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นคือความดีที่แท้จริงจะเกิดขึ้นมาค่ะ 마태복음 23장 25절 화 있을진저 외식하는 서기관들과 바리새인들이여 잔과 대접의 겉은 깨끗이 하되 그 안에는 탐욕과 방탕으로 가득하게 하는도다. ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 23 ข้อที่ 25 นะคะบันทึกไว้ว่า วิบัติแก่เจ้าพวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสีคนหน้าซื่อใจคดเพราะพวกเจ้าขัดชำระถ้วยชามแต่ภายนอก ส่วนภายในถ้วยชามนั้นเต็มด้วยการโจรกรรมและการมัวเมากิเลส 자, 26절을 같이 읽어보겠습니다. ข้อ 26 เราจะอ่านด้วยกันค่ะ 소경된 โอ้พวกฟาริสี 바리새인아 ตาบอด 너는 จง 먼저 ชำระ 안을 ถ้วย 깨끗이 ชามภาย 하라. ในเสียก่อน 그리하면 เพื่อ 겉도 ข้างนอกจะ 깨끗하리라. ได้สะอาดด้วย 자, 이 말씀은 겉보다 속이 중요하다는 말씀이에요. พระวจนะนี้นะคะกำลังบอกเราว่าภายในเป็นสิ่งที่สำคัญมากยิ่งกว่าภายนอกค่ะ 사람은 겉을 보죠. 외모를 보는데 하나님은 마음의 중심을 봅니다. สำหรับมนุษย์เราเองอาจจะมองแค่รูปลักษณ์ภายนอกใช่ไหมคะแต่สำหรับพระเจ้าแล้วพระองค์ทรงมองไปที่ภายในจิตใจค่ะ 여기 말씀에 나오는 종교가들은 겉으로 열심히 노력을 했어요. คือตรงนี้นะคะพวกธรรมาจารย์ที่ปรากฏอยู่ในพระวจนะนี้คือกำลังพยายามทำตัวให้ดูสะอาดโดยการรักษาธรรมบัญญัติค่ะ 그래서 자기가 깨끗한 사람이라고 착각했습니다. คือจึงทำให้พวกเขานะคะสับสนว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่บริสุทธิ์ค่ะ 그런데 그 속에는 더러운 것들이 너무 많이 있는 거예요. แต่ว่าภายในจิตใจพวกเขานะคะมีแต่สิ่งชั่วร้ายสิ่งสกปรกเต็มไปหมดค่ะ 그래서 예수님께서 그것을 보시고 너희가 먼저 안을 깨끗이 하면 겉도 깨끗해진다라고 말씀했습니다. ดังนั้นนะคะพระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาว่าเพราะพวกเจ้าขัดชำระถ้วยชามแต่ภายนอกจงชำระถ้วยชามภายในเสียก่อนเพื่อข้างนอกจะได้สะอาดด้วยค่ะ 너는 먼저 안을 깨끗이 하라. จงชำระถ้วยชามภายในเสียก่อน 무슨 뜻일까요? แปลว่าอะไรคะ 구원을 받아서 속사람이 깨끗해져야 됩니다. แปลว่าต้องได้รับความรอดก่อนและมีการเปลี่ยนแปลงภายในค่ะ 구원을 받아서 우리 속사람이 깨끗해지면 겉으로도 깨끗한 행위가 나오는 거예요. เมื่อเราได้รับความรอดแล้วนะคะภายในของเราก็จะสะอาดและการกระทำของเราที่ออกมาข้างนอกก็จะสะอาดไปด้วยค่ะ 결국 율법은 사람을 선하게 만들지 못하며 바로 구원을 받아야지만 선할 수 있습니다. ก็ถ้าให้พูดอีกทีนะคะก็คือธรรมบัญญัติไม่สามารถทำให้มนุษย์กลายเป็นคนดีได้นะคะมีเพียงความรักของพระเยซูเท่านั้นที่จะสามารถเปลี่ยนให้เป็นคนดีได้ค่ะ 자, 그러면 율법이 할 수 있는 일 세 가지가 무엇일까? แล้วถ้าอย่างนั้นหน้าที่3อย่างของธรรมบัญญัติคืออะไร
첫 번째, 율법은 죄가 무엇인지 알려줍니다. อย่างแรกคือธรรมบัญญัติมีไว้บอกให้เรารู้ว่าบาปคืออะไรค่ะ 율법은 죄인을 책망하죠. และอย่างที่สองคือธรรมบัญญัติมีไว้กล่าวโทษคนบาปค่ะ 세 번째로 율법은 사람들에게 구세주가 필요하다는 것을 알려줍니다. และอย่างที่สามนะคะธรรมบัญญัติบอกให้เรารู้ว่ามนุษย์ต้องการพระผู้ช่วยให้รอดค่ะ 여러분, 하나님의 말씀을 우리가 알기 전에는 죄를 잘 알지 못했습니다. ทุกท่านคะก่อนที่เราจะรู้จักกับพระเจ้าก่อนที่เราจะได้รับความรอดเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าบาปจริงๆแล้วมันคืออะไร 마음으로 욕심을 내는 것을 우리는 죄라고 생각한 적이 없어요. ความโลภที่อยู่ในจิตใจของเราค่ะเราก็ไม่เคยคิดว่ามันคือบาปใช่ไหมคะ 그런데 하나님 말씀, 율법을 통해서 마음의 욕심도 심판받을 죄라는 것을 알 수 있잖아요. แต่ว่าเราก็ได้รู้ว่าบาปความโลภที่อยู่ในจิตใจของเรานั่นก็คือบาปเนี่ยค่ะผ่านการที่เรารู้ทางธรรมบัญญัติของพระเจ้านั่นเองค่ะ 이 율법을 하나님 주시기 전에는 남의 물건을 막 훔쳐도 죄라는 것을 몰랐습니다. ก่อนที่เราจะรู้จักธรรมบัญญัติที่พระเจ้าทรงประทานให้นะคะการที่เราไปขโมยของคนอื่นไปขโมยของชาวบ้านเนี่ยค่ะเราก็ไม่คิดว่านั่นคือบาปใช่ไหมคะ 그것이 죄라는 것은 양심만 알고 있었어요. คือสิ่งนั้นมีแค่คนเดียวที่รู้คือจิตสำนึกของเราค่ะที่รู้ว่ามันคือบาป 그래서 이 율법은 우리에게 죄가 무엇인지를 정확하게 알려주는 겁니다. ดังนั้นนะคะธรรมบัญญัติเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยบอกให้เรารู้อย่างชัดเจนว่าการกระทำใดคือบาปค่ะ 로마서 7장 7절에 그런즉 우리가 무슨 말 하리요 율법이 죄냐 그럴 수 없느니라 율법으로 말미암지 않고는 내가 죄를 알지 못하였으니 곧 율법이 탐내지 말라 하지 아니하였다면 내가 탐심을 알지 못하였으리라 ในพระธรรมโรมบทที่7ข้อที่7นะคะมีบันทึกไว้ว่าถ้าอย่างนั้นเราจะว่าอย่างไรจะว่าธรรมบัญญัติคือบาปหรือเปล่าเลยแต่ว่าถ้าไม่มีธรรมบัญญัติแล้วข้าพเจ้าก็คงไม่รู้จักบาปเพราะว่าธรรมบัญญัติไม่ได้ห้ามว่าห้ามโลภข้าพเจ้าก็คงไม่รู้ว่าอะไรคือความโลภ 그래서 이 주위의 태국 분들에게 죄가 무엇인지 우리가 생각하는 죄가 아니라 하나님 보시는 죄가 무엇인지를 우리가 알려주는 겁니다. ดังนั้นนะคะเราจำเป็นจึงจะต้องบอกให้แก่คนที่ในประเทศไทยนี้รู้นะคะว่าสิ่งที่เรียกว่าบาปเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์มองกันว่าเป็นบาปนะคะแต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทอดพระเนตรมาและพระองค์ทรงเห็นว่านั่นคือบาปค่ะ 네. 자, 여기 우리가 배운 것 중에 하나를 보면 살인하지 말라. 우리가 살인이 죄라는 것을 잘 알고 있습니다. คืออย่างยกตัวอย่างเช่นนะคะตรงนี้ที่มีบอกว่าห้ามฆ่าคนเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าการฆ่าคนเป็นบาป 그런데 하나님 보시는 살인은 사람을 죽이는 것뿐만 아니라 화내는 것, 욕하는 것 또 포함되어 있습니다. แต่ว่าการฆ่าคนที่พระเจ้าทรงทอดพระเนตรเห็นนะคะไม่ใช่เพียงการที่ไปฆาตกรรมคนอื่นนะคะแต่คือการที่เราเกลียดชังคนอื่นภายในจิตใจมีการด่าทอคนอื่นภายในจิตใจนั่นก็ถือว่าเป็นการฆ่าคนสำหรับพระเจ้าเช่นเดียวกันค่ะ 마음으로 미워하는 것도 살인죄라고 했어요. คือบอกไว้นะคะว่าการเกลียดชังผู้อื่นถือว่าเป็นบาปค่ะ 예. 자, 간음하지 말라. บอกว่าห้ามล่วงประเวณีผัวเมียเขาค่ะ 예. 수많은 사람들이 간음하고 살고 있지만 자신이 간음하고 있다는 것을 알지 못합니다. คือรู้นะคะเกี่ยวกับว่าคนอื่นเนี่ยใช้ชีวิตในการล่วงประเวณีแต่ว่าไม่รู้ตัวเองค่ะ 율법은 죄가 무엇인지를 알려줍니다. ธรรมบัญญัตินะคะบอกให้เรารู้ว่าอะไรคือบาปค่ะ 그리고 율법은 죄인을 책망하고 우리에게 사형 선고를 내립니다. และธรรมบัญญัตินะคะเป็นสิ่งที่ใช้กล่าวโทษเราค่ะ 에스겔 18장 20절 범죄하는 그 영혼은 죽을지라. ในพระธรรมเอเสเคียลนะคะบทที่18ข้อที่20มีบันทึกไว้ว่าตัวคนที่ทำบาปจะต้องตายค่ะ 에덴 동산에서 아담과 하와가 선악과를 먹음으로써 영혼이 죽었습니다. คือที่สวนเอเดนนะคะอาดัมและเอวาเนี่ยได้กินผลแห่งต้นการรู้ถึงความดีและความชั่วทำให้วิญญาณของอาดัมและเอวาได้ตายลงค่ะ 아담의 영혼이 죽었다는 것은 하나님과 관계가 끊어져 버린 거예요.
การที่จิตวิญญาณของอาดัมตายไปนะคะนั่นคือความสัมพันธ์ระหว่างอาดัมและเอวาถูกตัดขาดไปค่ะ 그리고 아담의 후손인 세상 모든 사람들도 영혼이 죽어서 하나님과 관계가 끊어져서 태어난 겁니다. และมนุษย์ทุกคนที่เกิดมาในโลกที่เป็นลูกหลานของอาดัมนะคะก็เกิดมาในสภาพที่จิตวิญญาณตายแล้วค่ะ 마태복음 12장 36절에 내가 너희에게 이르노니 사람이 무슨 무익한 말을 하든지 심판날에 이에 대하여 신문을 받으리니 ในพระธรรมมัทธิวบทที่12ข้อที่36นะคะบันทึกไว้ว่าส่วนเราบอกพวกท่านว่าคำที่ไม่เป็นสาระทุกคำซึ่งมนุษย์พูดนั้นมนุษย์จะต้องรับผิดชอบถ้อยคำเหล่านั้นในวันพิพากษา 우리를 책망할 뿐만 아니라 심판이 있다는 것도 율법이 알려주잖아요. คือธรรมบัญญัตินะคะไม่ได้บอกว่าจะกล่าวโทษเราเพียงอย่างเดียวแต่ว่าจะพิพากษาเราด้วยค่ะ 우리가 입으로 내뱉는 모든 말이 심판 날에 다 계산이 됩니다. ทุกคำที่เราพ่นออกมาจากปากนะคะมันจะได้รับการพิพากษาในวันนั้นค่ะ 그리고 우리 죄인은 심판받을 수밖에 없다는 운명을 율법이 알려주는 거예요. และธรรมบัญญัตินะคะเผยให้เรารู้ว่าชะตาชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรนะคะเมื่อเราทำบาป 하나님 말씀을 배웠으면요. 그러면 어떤 마음이 생겨야 될까요? แล้วเราได้เรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าแล้วเนี่ยค่ะเราต้องเกิดความรู้สึกแบบไหนขึ้นมาคะ 구원을 받아야 되겠구나. เราต้องรู้สึกว่าเราอยากจะได้รับความรอดใช่ไหมคะ 구세주가 필요하구나. เราจำเป็นจะต้องมีพระผู้ช่วยใช่ไหมคะ 그 마음이 정상적으로 생겨야 됩니다. เราจะต้องมีจิตใจที่เติบโตมาแบบนี้ค่ะ 자, 이 구약 시대 이스라엘 백성들은 잘 아시는 것처럼 자신의 죄를 용서받기 위해서 이 어린 양을 잡았습니다. ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าในพันธสัญญาเก่าเนี่ยจะมีการนำลูกแกะนะคะมาเพื่อเป็นเครื่องบูชาในการยกโทษบาปแทนตัวเองค่ะ 이 속죄 제물인 양을 죽이면서 사람들은 무슨 생각을 했을까요? ในตอนที่มนุษย์เอาลูกแกะตัวนี้ค่ะมาเป็นเครื่องบูชาและฆ่ามันนะคะมนุษย์เราจะคิดถึงเรื่องอะไรคะ 아무 생각 없이 죽였을까요? คือฆ่าไปโดยไม่คิดอะไรหรือเปล่าคะ 이 양을 죽이면서 바로 장차 오실 하나님의 어린 양 예수님을 생각했습니다. ก็พวกเขานะคะได้คิดถึงในตอนที่ฆ่าลูกแกะเป็นเครื่องบูชานะคะได้คิดถึงลูกแกะของพระเจ้าซึ่งนั่นก็คือพระเยซูคริสต์นั่นเองค่ะ 하나님이 약속하신 구세주가 반드시 올 거야. เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้แล้วว่าจะมีพระผู้ช่วยของเราเสด็จมาอย่างแน่นอน 지금은 이 양이 대신 죽지만 나중에는 구세주가 오셔서 대신 죽어 주실 거야. ถึงแม้ว่าในตอนนี้ลูกแกะจะตายแทนเราแต่ในอนาคตข้างหน้าพระผู้ช่วยเนี่ยที่เป็นลูกแกะจะเสด็จมาตายแทนเราอย่างแน่นอน 하나님은 그 믿음을 인정한 겁니다. คือพระเจ้านะคะจะยอมรับด้วยความเชื่อนั้นค่ะ 그런데 우리는 이미 예수님이 오셔서 죽으시고 부활하셨습니다. แต่ว่าพวกเรานะคะได้ฟื้นคืนชีพด้วยการที่พระเยซูคริสต์นะคะได้มาไถ่บาปให้เราก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ 구약 시대 사람들은 예수님이 오셔서 내 죄를 용서해 주실 거야를 믿었어요. คือในพันธสัญญาเดิมนะคะมนุษย์ในยุคนั้นเชื่อว่าพระเยซูเนี่ยจะเสด็จมาเพื่อจะไถ่บาปให้พวกเขาค่ะ 그런데 우리는 무엇을 믿습니까? แต่ว่าเราเชื่ออะไรคะ 용서해 주실 거야를 믿어요? เราเชื่อว่าพระองค์จะเสด็จมาไถ่บาปให้ไหมคะ 이미 용서해 주셨어라고 믿는 겁니다. เราเชื่อว่าพระองค์ทรงไถ่บาปให้เราแล้วค่ะ 맞습니까? ถูกต้องไหมคะ 용서해 주실 거야를 믿는 사람은 아직도 구약 시대 사람, 옛날 사람이에요. คนที่ยังเชื่อว่าพระเยซูจะเสด็จมาไถ่บาปให้พระองค์จะไถ่ให้นั่นคือคนที่ยังเป็นคนในพันธสัญญาเดิมค่ะ 예수 믿는 사람은 이미 용서해 주신 사실을 받아들이는 겁니다. คนที่เป็นผู้ที่ได้รับความรอดนะคะคนที่เชื่อเนี่ยก็เชื่อว่าพระเยซูเนี่ยได้เสด็จมาและไถ่บาปให้แล้วก่อนหน้านั้นค่ะ 갈라디아서 3장 24절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมกาลาเทียบทที่3ข้อที่24พร้อมกันค่ะ
เพราะฉะนั้นธรรมบัญญัติจึงเป็นผู้ควบคุมของเรา จนพระคริสต์เสด็จมา เพื่อเราจะถูกชำระให้ชอบธรรมโดยความเชื่อ 자, 여기 율법이 우리를 그리스도에게로 인도하는 몽학 선생님이다라고 했습니다. ตรงนี้นะคะบอกไว้ว่าธรรมบัญญัติเป็นผู้ควบคุมของเราค่ะ 여러분 몽학 선생이 무엇일까요? ผู้ควบคุมคืออะไรคะ 몽학 선생은 이 어린 아이들을 학교를 데려다주고 집으로 데려다주는 선생님을 말해요. ก็คือผู้ควบคุมในที่นี้นะคะก็คือคุณครูที่จะคอยรับส่งเด็กนักเรียนนะคะจากบ้านไปโรงเรียนและก็เอาจากโรงเรียนมาส่งที่บ้านค่ะ 아, 율법은 바로 예수님에게로 인도하는 이 몽학 선생님과 같다라고 표현한 겁니다. ก็คือเป็นการเปรียบเทียบให้เราเห็นว่าธรรมบัญญัติเนี้ยค่ะเป็นสิ่งที่จะนำพาเราไปหาพระเยซู เปรียบเทียบให้เหมือนกับคุณครูที่พาเด็กไปโรงเรียนนั่นเองค่ะ 그래서 아, 나에게 예수님이 필요하구나, 구세주가 필요하구나, 이것을 율법을 통해서 아는 거예요. และก็ทำให้เรารู้ว่าเรานะคะเป็นผู้ที่จะต้องการพระผู้ช่วยพระผู้ไถ่นะคะผ่านทางธรรมบัญญัติที่บอกให้เราได้รู้ค่ะ 그런데 우리가 전도하다 보면 아, 예수님 필요 없어요. 그런 사람들 있죠? แต่ว่าในตอนที่เราไปประกาศเราก็เจอคนที่บอกกับเราว่าพวกเขาไม่ต้องการพระเยซูบ้างใช่ไหมคะ 율법을 제대로 배우지 못했기 때문에 그렇습니다. เพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นนะคะยังไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับธรรมบัญญัติให้ถูกต้องค่ะ 자, 예수님은 우리의 구세주입니다. พระเยซูนะคะคือพระผู้ช่วยให้รอดของเราค่ะ 자, 예수님이 하신 일을 세 가지로 정리해 봤습니다. คืออาจารย์นะคะได้สรุปสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำเนี่ยเป็น3สิ่งค่ะ 첫 번째, 예수님은 율법의 저주로부터 우리를 구속하셨습니다. อย่างแรกเลยก็คือพระเยซูทรงช่วยให้เราพ้นคำสาปแช่งของธรรมบัญญัติค่ะ 두 번째, 예수님은 율법의 지배로부터 우리를 해방시켰습니다. และอย่างที่สองนะคะพระเยซูทรงปลดปล่อยเราจากการครอบงำของธรรมบัญญัติค่ะ 그리고 예수님은 우리 안에 살기 위해서 오셨습니다. และอย่างที่สามคือพระเยซูทรงเสด็จมาสถิตอยู่ภายในเราค่ะ 우리는 율법이 우리에게 저주를 주고 심판을 준다는 것을 알았습니다. คือเราก็ได้รู้ผ่านธรรมบัญญัตินะคะว่าเราไม่อาจที่จะหลีกเลี่ยงคำสาปแช่งและการพิพากษาได้ค่ะ 그러면 이 저주와 심판을 어떻게 피할 수 있을까라는 질문이 생기잖아요. และเราก็เกิดคำถามขึ้นมาใช่ไหมคะว่าแล้วเราจะทำอย่างไรถึงจะสามารถหลีกเลี่ยงคำสาปแช่งและการพิพากษานี้ได้ 그 저주와 심판을 나 대신 예수님이 받으셨습니다. คำตอบก็คือพระเยซูทรงรับคำสาปแช่งและการพิพากษานั้นแทนเราค่ะ 여러분이 율법을 어겼기 때문에 사형 선고를 받았잖아요. เพราะว่าตอนที่เราละเมิดหรือฝ่าฝืนธรรมบัญญัตินี้นะคะ เราก็จะได้รับโทษถึงชีวิตค่ะ 그런데 사형 선고를 받은 사람은 우리인데 왜 예수님이 죽었을까요? แต่ว่าโทษถึงชีวิตนั้นนะคะมันเป็นเราที่สมควรจะได้รับแต่ทำไมถึงเป็นพระเยซูคริสต์ที่มารับแทนเราค่ะ 내가 죽어야 되는데 왜 나 대신 죽었냐는 말입니다. คือเราก็อาจจะพูดมาได้ว่าทำไมคนที่จะต้องตายน่ะเป็นเราแต่ทำไมพระเยซูถึงมาตายแทนเรา 율법의 저주로부터 우리를 구속하신 겁니다. พระองค์นะคะทรงช่วยเราให้รอดจากคำสาปแช่งของธรรมบัญญัติค่ะ 피를 흘려 죽으심으로 우리가 율법을 어긴 대가를 그대로 고통으로 예수님이 받으신 겁니다. ด้วยการที่พระองค์นะคะทรงหลั่งโลหิตและสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนะคะเพื่อชดใช้ค่าปรับสำหรับการที่เราฝ่าฝืนหรือว่าละเมิดธรรมบัญญัตินั่นเองค่ะ 이 십자가를 보십시오. ดูที่ไม้กางเขนตรงนี้นะคะ 이분이 여러분의 구세주가 맞습니까? ท่านนี้เป็นพระผู้ช่วยของเราทุกคนหรือเปล่าคะ 얼마나 감사합니까? แล้วเราจะต้องขอบคุณมากขนาดไหนคะ 우리가 죽어야 되는데 이분이 대신 죽으셨습니다. จริงๆแล้วเราเป็นคนที่สมควรจะต้องตายแต่ท่านนี้ผู้นี้เป็นผู้ที่ช่วยเราและตายแทนเราค่ะ 자, 이 세상에서도 나를 대신해서 죽어준 사람이 있으면 여러분은 그 사람을 위해서
평생 빚진 마음을 가지고 살 거예요. และถ้าอย่างสมมติว่าในโลกนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะถ้ามีใครสักคนใดคนหนึ่งในโลกใบนี้ที่สามารถตายแทนเราได้และเขาตายแทนเราจริงๆเราจะต้องใช้ชีวิตโดยการที่ขอบคุณเขาไปจนถึงเมื่อไหร่คะ 그런데 하물며 예수님은 우리를 영원한 지옥에서 영원한 천국으로 옮겨 주셨잖아요. แต่มากไปกว่านั้นนะคะสิ่งที่พระองค์ทรงทำคือพระองค์ทรงช่วยเราให้รอดจากนรกนิรันดร์ให้กลายเป็นชีวิตนิรันดร์ได้ค่ะ 갈라디아서 3장 13절 그리스도께서 우리를 위하여 저주를 받은 바 되사 율법의 저주에서 우리를 속량하셨으니 기록된 바 나무에 달린 자마다 저주 아래 있는 자라 하였습니다. ในพระธรรมกาลาเทียบทที่3ข้อที่13นะคะมีบันทึกไว้ว่าพระคริสต์ทรงไถ่เราให้พ้นการสาปแช่งแห่งธรรมบัญญัติโดยการทรงถูกสาปแช่งเพื่อเราเพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าทุกคนที่ถูกแขวนไว้บนต้นไม้ต้องถูกสาปแช่ง 여러분 구약 시대 때는 나무에 달려 죽으면 엄청난 저주라고 생각했습니다. ทุกคนคะในพันธสัญญาเดิมนะคะจะมีการเชื่อว่าการที่ถูกแขวนไว้บนไม้กางเขนนะคะบนต้นไม้เนี่ยถือว่าเป็นการสาปแช่งที่น่ากลัวมากที่สุดค่ะ 그런데 하나님의 아들이 십자가 나무에 달려서 저주를 받았습니다. แต่พระเยซูนะคะซึ่งเป็นพระบุตรของพระเจ้าก็ถูกตึงบนไม้กางเขนและได้รับคำสาปแช่งไปค่ะ 저와 여러분을 대신해서 저주를 받은 거예요. พระองค์นะคะทรงรับคำสาปแช่งนั้นแทนอาจารย์และแทนพวกเราทุกคนค่ะ 율법의 저주에서 우리를 속량하셨습니다. พระองค์ทรงช่วยเราให้รอดจากคำสาปแช่งของธรรมบัญญัติค่ะ 예수님이 대신 저주받았기 때문에 저와 여러분은 저주받을 필요가 있어요, 없어요? เพราะว่าพระเยซูทรงรับคำสาปแช่งนั้นไปแทนเราแล้วดังนั้นอาจารย์และเราทุกคนยังต้องได้รับคำสาปแช่งอยู่ไหมคะหรือไม่ต้องแล้ว 저주받을 필요 없잖아요. ไม่ต้องรับคำสาปแช่งแล้วค่ะ 대신 예수님이 받으셨잖아요. เพราะว่าพระเยซูรับไปแทนแล้วค่ะ 여기 갈라디아서 2장 20절 말씀에 내가 그리스도와 함께 십자가에 못 박혔다라는 말씀이 있습니다. ตรงนี้นะคะในพระธรรมกาลาเทียบทที่2ข้อที่20นะคะมีบันทึกไว้ว่าข้าพเจ้าถูกตึงร่วมกับพระคริสต์แล้วค่ะ 여기 예수님이 십자가에 죽으실 때 나도 함께 못 박혀 죽었다라는 말씀이에요. พระวจนะตรงนี้นะคะมีความหมายว่าในตอนที่พระเยซูคริสต์ทรงถูกตึงบนไม้กางเขนเนี่ยในตอนนั้นเองตัวเราก็ถูกตึงกับพระองค์เช่นเดียวกันค่ะ 목사님 저는 못에 박힌 적이 없는데요. แต่อาจารย์คะหนูยังไม่เคยโดนตึงบนไม้กางเขนเลยนะคะ 저는 죽지 않고 지금 살아 있는데요. คือตอนนี้หนูก็ยังไม่ได้ตายหนูยังใช้ชีวิตอยู่ได้ค่ะ 그런데 왜 예수님과 함께 죽었다라고 돼 있을까요? แต่ทำไมในนี้มันถึงเขียนว่าข้าพเจ้าถูกตึงร่วมกับพระคริสต์แล้วล่ะคะ 이 사실을 믿는 사람은 예수님을 믿는 사람은 우리도 같이 못 박혔다라고 인정되는 거예요. คนที่เชื่อในพระคริสต์นะคะคนที่เชื่อในความจริงนี้ คือคนที่เชื่อว่าตัวเองเนี่ยถูกตึงอยู่กับพระเยซูคริสต์ตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ 자, 그림을 보세요. ดูที่รูปภาพนะคะ 자, 조금 더 이해가 쉬울 겁니다. มันจะทำให้เราสามารถเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ 예수님이 2000년 전에 나를 위해서 죽으셨습니다. ในเมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วนะคะพระเยซูเนี่ยได้ทรงสิ้นพระชนม์แทนเราค่ะ 근데 이 사실을 믿는 사람은 나도 같이 못 박힌 겁니다. คนที่เชื่อในความจริงนี้นะคะก็จะเชื่อว่าตัวเองเนี่ยถูกตึงบนไม้กางเขนกับพระองค์แล้วค่ะ 결국 우리의 옛 사람은 예수님과 함께 죽었기 때문에 더 이상 율법 아래 있지 않습니다. เพราะว่าคนเก่าหรือว่าตัวเก่าของเรานะคะได้ตายร่วมกับพระเยซูคริสต์แล้ว ดังนั้นตอนนี้เราจึงไม่ได้อยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติอีกต่อไปค่ะ 이제 우리는 율법 아래 속해 있다가 은혜 아래 예수님 안으로 바뀐 거예요. ตอนนี้นะคะตอนนี้คือเราเมื่อก่อนเราอาจจะอยู่ภายใต้การครอบงำของธรรมบัญญัติแต่ตอนนี้เราได้เปลี่ยนมาอยู่ภายใต้พระคุณของพระเยซูแล้วค่ะ 그리스도 안으로 바뀌었기 때문에 우리는 이제 어떻게 살아야 될까요? เพราะว่าเราได้ย้ายมาอยู่ภายใต้พระคุณของพระองค์แล้ว เราควรจะใช้ชีวิตอย่างไรใช่ไหมคะ 로마서 6장 14절
중요한 말씀이니까 같이 읽어보겠습니다. พระธรรมโรมบทที่ 6 ข้อที่ 14 นะคะเป็นพระวจนะที่สำคัญมากๆเราจะอ่านพร้อมกันค่ะบาปจะไม่ครอบงำพวกท่านต่อไปเพราะว่าท่านไม่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติแต่อยู่ใต้พระคุณ 이 말씀에도 너희가 율법 아래 있지 않고 은혜 아래 있다라고 돼 있죠. และในพระวจนะนี้ก็บอกไว้ใช่ไหมคะเพราะว่าท่านไม่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติแต่อยู่ใต้พระคุณค่ะ 그래서 여기서 중요한 것은 죄가 우리를 주관할 수 없어요. ดังนั้นสิ่งที่สำคัญตรงนี้คือบาปไม่สามารถปกครองเราได้อีกต่อไปค่ะ 여러분 구원받기 전에는 죄가 우리를 주관했습니다. ทุกคนคะก่อนที่เราจะได้รับความรอดเนี่ยเราถูกบาปปกครองอยู่ค่ะ 죄에 굴복하고 죄의 노예가 되어서 비참하게 살았습니다. เรานะคะใช้ชีวิตโดยการที่ยอมจำนนต่อบาปและใช้ชีวิตอย่างน่าเวทนามาตลอดค่ะ 그런데 이제는 예수님의 은혜 아래 있기 때문에 시험과 유혹이 있지만 죄를 거절할 수 있는 거예요. แต่ตอนนี้นะคะเพราะเราอยู่ใต้พระคุณของพระเยซูนะคะแม้จะมีการล่อลวงหรือมีการทดลองใดๆนะคะเรามีความสามารถที่จะปฏิเสธบาปนั้นได้ค่ะ 엄청난 힘이 주어진 겁니다. เป็นพลังที่น่าอัศจรรย์มากๆค่ะ 여러분, 우리는 은혜 아래 속해 있습니다. ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ภายใต้พระคุณค่ะ 죄가 우리를 유혹할지라도 시험을 줄지라도 우리는 그것을 이겨낼 수 있는 거예요. แม้ว่าบาปจะล่อลวงหรือว่าทดลองเรามากเพียงใดนะคะแต่ว่าเราจะสามารถปฏิเสธและเอาชนะมันได้ค่ะ 그런데 그 죄를 거절하지 못하고 계속 죄를 지으면 우리는 어떻게 생각할 수 있을까요? แต่ถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะปฏิเสธนั้นได้แล้วเรายังทำบาปนั้นอยู่ตลอดมันจะเกิดความคิดแบบไหนขึ้นมาคะ 저분은 은혜 아래 있는 사람이 아니라 여전히 율법 아래 있는 분인가 봐. อ๋อคนนั้นน่ะคงยังไม่ได้อยู่ภายใต้พระคุณหรอกคงอาจจะยังอยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติอยู่สินะ 은혜 아래 있는 사람은 죄를 이길 수 있고 거절할 수 있는데 저분은 율법 아래 있나 봐. คนที่อยู่ภายใต้พระคุณเนี่ยควรที่จะสามารถปฏิเสธบาปได้ แต่ว่าคนนั้นน่ะปฏิเสธบาปไม่ได้แสดงว่าอาจจะยังอยู่ในภายใต้ธรรมบัญญัติอยู่ 여러분 그리스도는 우리를 율법의 지배로부터 완전히 해방시켰습니다. ทุกคนคะธรรมบัญญัตินะคะขออภัยค่ะพระองค์นะคะทรงช่วยให้เราเนี่ยอยู่ภายใต้พระคุณของพระองค์และทำให้เราสามารถหลุดพ้นจากธรรมบัญญัติได้ค่ะ 그리고 구원받은 자녀는 하나님을 사랑한다는 표현으로 말씀에 순종합니다. และคนที่ได้รับความรักนั้นนะคะคนที่ได้รับความรอดเนี่ยก็จะปฏิบัติออกไปแสดงออกไปโดยการที่เราเชื่อฟังพระวจนะนั่นเองค่ะ 그런데 우리는 고민이 생겼습니다. แต่เราก็มีเรื่องที่กังวลค่ะต้องคิดค่ะ 목사님, 하나님 말씀 지키기가 너무 힘들어요. 이게 어떻게 가능하죠? อาจารย์คะการปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่มันเหนื่อยมันยากลำบากเหลือเกินมันต้องทำยังไงคะ 바로 예수님이 구원받은 사람 속에 오셔서 말씀을 지킬 수 있도록 힘을 주신 거예요. ก่อนอื่นเลยคือต้องได้รับความรอดก่อนและพระเยซูเนี่ยเข้ามาอยู่ภายในเราถึงจะมีแรงถึงจะมีกำลังที่จะสามารถรักษาหรือว่าทำตามพระวจนะได้ค่ะ 예수님이 내 속에 오셔서 말씀을 지키고 말씀에 순종할 수 있도록 도와주시는 겁니다. คือการที่พระเยซูเสด็จเข้ามาอยู่ภายในเรานะคะจะทำให้เรามีพลังที่จะสามารถรักษาหรือปฏิบัติตามพระวจนะได้เชื่อฟังพระวจนะได้นั่นเองค่ะ 우리가 율법 아래 있을 때는 선하게 살려고 노력해도 안 돼요. คือในตอนที่เราอยู่ภายใต้ธรรมบัญญัตินะคะไม่ว่าเราจะพยายามมากแค่ไหนเอื้อมมือด้วยความพยายามของตัวเองมากแค่ไหนนะคะก็เป็นไปไม่ได้ค่ะ 그런데 이제 그리스도 안에 있는 사람은 의롭게 살아갈 수 있게 된 겁니다. แต่ว่าสำหรับตอนนี้นะคะเราอยู่ภายใต้พระคุณของพระองค์เนี่ยทำให้เราสามารถมีชีวิตที่ชอบธรรมได้ค่ะ 성경에는 그리스도를 하나님의 능력이라고 표현했습니다. บอกไว้ว่าฤทธานุภาพของพระเจ้าเนี่ยทรงอยู่อาศัยอยู่ในเราค่ะ 그리스도가 내 속에 들어왔으니까 เพราะว่าพระคริสต์เสด็จมาอยู่ในเรา 하나님의 능력이 나에게 있는 거예요. ดังนั้นฤทธานุภาพของพระเจ้าก็อยู่ในเราค่ะ 우리는 그 능력을 발휘하며 살 수 있는 거예요. และเราก็สามารถใช้ชีวิตโดยฤทธานุภาพนั้นได้ค่ะ 자, 그림 보세요.
ดูที่รูปภาพนะคะ 자, 내 안에 그리스도께서 오셨습니다. คือภายในเรานะคะมีพระคริสต์เสด็จเข้ามาอยู่ค่ะ 그러면 이제 주님이 내 안에 오셨으니까 주님이 원하시는 대로 내 몸을 내어드리는 것을 신앙생활이라고 합니다. ดังนั้นนะคะการที่เราใช้ชีวิตตามพระประสงค์ของพระองค์เนี่ยการที่เราใช้ชีวิตของเรายอมรับพระองค์และใช้ชีวิตตามพระประสงค์ของพระองค์นั่นคือชีวิตของผู้ที่มีความเชื่อค่ะ 고린도전서 1장 30절 같이 읽겠습니다. ในพระธรรม1 โครินธ์บทที่ 1 ข้อที่ 30 เราจะอ่านพร้อมกันนะคะ โดยพระองค์ท่านทั้งหลายจึงอยู่ในพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระปัญญาจากพระเจ้าสำหรับเรา ทรงเป็นผู้ทำให้เราชอบธรรม ทรงเป็นผู้ชำระเราให้บริสุทธิ์ และทรงเป็นผู้ไถ่บาป 너희는 하나님께로 났다. 예, 바로 구원을 받았다라는 뜻입니다. ตรงนี้นะคะบอกว่าท่านทั้งหลายอยู่ในพระเยซูคริสต์คือเราคือคนที่ได้รับความรอดแล้วนั่นเองค่ะ 구원을 받으면 그리스도 예수 안에 있다라고 되어 있잖아요. เพราะว่าตรงนี้ก็เขียนไว้ใช่ไหมคะว่าพอท่านได้รับความรอดแล้วพระเยซูคริสต์ก็จะมาอยู่ในเราค่ะ 내가 어떻게 의롭게 살 수 있습니까? แล้วอย่างนั้นเราจะใช้ชีวิตอย่างไรถึงจะชอบทำได้ค่ะ 대답은 그리스도께서 내 안에 계시기 때문에 가능합니다. คำตอบก็คือเพราะพระคริสต์ทรงอยู่ในตัวฉันจึงทำได้ค่ะ 내가 어떻게 시험과 유혹을 이길 수 있습니까? แล้วเราจะเอาชนะการทดลองหรือว่าการล่อลวงได้อย่างไร 대답은 그리스도께서 내 안에 계시기 때문입니다. คำตอบก็คือเพราะพระคริสต์อยู่ในเราจึงสามารถเอาชนะได้ค่ะ 율법 안에 있었을 때는 불가능했던 일인데 은혜 안에서는 모든 것을 할 수 있습니다. ชีวิตที่เป็นไปไม่ได้ภายใต้ธรรมบัญญัตินะคะกลับกลายเป็นไปได้ทั้งหมดภายใต้พระคุณค่ะ 여러분은 하나님의 아들 맞습니까? ทุกคนเป็นลูกเป็นบุตรของพระเจ้าไหมคะ 기분 좋으세요, 안 좋으세요? แล้วรู้สึกดีไหมคะหรือรู้สึกไม่ดีคะ 하나님 아들인데 도대체 뭐가 걱정이에요? แล้วถ้าเราเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วเราจะต้องกังวลอะไรอีกคะ 걱정할 필요가 없는 거예요. ไม่ต้องกังวลค่ะ 자, 여기 빌립보서 1장 21절 말씀에 이는 내게 사는 것이 그리스도니 죽는 것도 유익함이니라. ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่1ข้อที่21นะคะบันทึกไว้ว่าเพราะว่าสำหรับข้าพเจ้าการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์และการตายก็ได้กำไร 이 말씀에 여러분 안에 사는 것이 누구라고 되어 있습니까? ในพระวจนะนี้บอกไว้ว่าภายในเรามีใครอยู่คะ 그리스도. พระคริสต์ค่ะ 내가 사는 게 아니라 그리스도가 살아요. คือและเรานะคะไม่ใช่ใช้ชีวิตอยู่เพื่อตัวเองแต่เราใช้ชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์นั่นเองค่ะ 그러면 내 마음대로, 내 생각대로, 내 경험대로 살아가는 것은 하나님 기뻐하지 않아요. และการที่เราใช้ชีวิตตามความตั้งใจของตัวเองตามความคิดของตัวเองตามความอยากจะเป็นของตัวเองนะคะนั่นไม่ใช่การใช้ชีวิตตามเพื่อพระคริสต์ค่ะ 그리스도께서 원하는 삶을 내가 내 몸으로 살아드려야 되는 거예요. เรานะคะต้องดำเนินชีวิตด้วยความประสงค์ด้วยพระประสงค์ของพระองค์ค่ะถึงจะเรียกว่าชีวิตในทางความเชื่อค่ะ 여기 빨간색 글자만 같이 읽어보겠습니다. ตรงนี้นะคะเราจะอ่านเพียงเฉพาะตัวหนังสือตัวสีแดงเท่านั้นค่ะข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า 이제는 내가 산 것이 아니라 내 안에 예수님께서 사신다고 또 말씀하셨습니다. และตรงนี้นะคะก็เป็นพระวจนะที่บอกไว้อีกแล้วว่า เราไม่ได้มีชีวิตอยู่ต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในตัวเรา 그래서 여러분의 노력, 여러분의 의지로만 살아가는 것이 신앙생활이 아닌 거예요. ดังนั้นนะคะการที่เราทุกคนเนี่ยปฏิบัติตามความใช้ชีวิตตามความตั้งใจหรือว่าความพยายามของตัวเองนั่นไม่ได้เรียกว่าชีวิตในทางความเชื่อค่ะ 제가 하고 싶은 대로 할 건데요. แต่อาจารย์คะหนูอยากใช้ชีวิตตามใจของตัวเองอะค่ะ 그렇게 살면 안 되는 거예요. เราจะใช้ชีวิตแบบนั้นไม่ได้ค่ะ 내가 하는 결정과 내가 하는 선택이 하나님이 원하시는 걸까? 물어봐야 되겠죠?
คือเราก็ต้องถามใช่ไหมคะว่าการที่เราอยากจะใช้ชีวิตตามความคิดของตัวเองตามความพยายามของตัวเองเนี่ยมันเป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าหรือเปล่า 여기 말씀에 이제 내가 육체 가운데 사는 것은 나를 사랑하사 나를 위하여 자기 몸을 버리신 하나님의 아들을 믿는 믿음 안에서 사는 것이라. ตรงนี้นะคะก็บอกไว้อีกว่าชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในความเชื่อโดยในความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้าผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้าและได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า 자, 이제 우리가 살아가는 이유는 바로 예수님을 믿는 믿음 안에서 살아가는 겁니다. ตรงนี้นะคะเหตุผลในการใช้ชีวิตของเราก็เพื่อดำเนินอยู่ในความเชื่อโดยพระบุตรของพระเจ้านั่นเองค่ะ 자, 믿음 안에서 살기 위해서 간단하게 세 가지를 좀 생각해 보겠습니다. เราจะมาคิดเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในทางของพระเจ้ากันค่ะเกี่ยวกับ3สิ่ง 첫 번째로 우리가 믿음 생활을 잘할 수 있도록 시간과 장소를 잘 선택해야 됩니다. อย่างแรกนะคะเพื่อที่จะให้ความชีวิตในทางความเชื่อของเราเนี่ยเติบโตได้เป็นอย่างดีเราจะต้องเลือกเวลาและสถานที่ให้ดีค่ะ 그리고 혼자 말씀 읽는 것도 힘들고 혼자 기도하고 전도하는 것도 많이 힘듭니다. ทุกคนคะการที่เราอ่านพระวจนะด้วยตนเองเป็นเรื่องที่เหนื่อยยากการที่เราอธิษฐานด้วยตนเองก็เป็นเรื่องที่เหนื่อยยากถูกต้องไหมคะ 혼자서는 힘들지만 교회가 함께하면 할 수 있습니다. ถึงแม้ว่าเราจะทำคนเดียวนะคะมันจะเหนื่อยยากลำบากมากแค่ไหนนะคะแต่ถ้าเรามาทำร่วมกับคริสตจักรนะคะมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราหายเหนื่อยได้ค่ะ 그래서 교회를 주셨고 하나님께서는 이 교회를 통해서 역사하십니다. ดังนั้นนะคะพระองค์จึงประทานคริสตจักรนี้ให้แก่เราและพระองค์ก็ทรงงานผ่านทางคริสตจักรค่ะ 여기 디모데전서 3장 15절 말씀은 하나님의 집에서 우리가 어떻게 행해야 될까 잘 생각해 보라 그랬어요. ตรงนี้นะคะพระวจนะตรงนี้บอกไว้ว่าท่านก็จะได้รู้ว่าควรปฏิบัติอย่างไรภายในครอบครัวของพระเจ้าค่ะ 하나님의 집이 바로 교회라고 되어 있습니다. และก็บอกไว้อีกว่าครอบครัวของพระเจ้าซึ่งเป็นคริสตจักรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนนั่นเองค่ะ 주님은 교회 안에 거하시고 교회를 특별하게 보십니다. พระเจ้านะคะพระองค์ทรงสถิตอยู่ท่ามกลางคริสตจักรนะคะและพระองค์ทรงมองทอดพระเนตรมาที่คริสตจักรเป็นพิเศษค่ะ 하나님이 이 세상에서 가장 주의 깊게 보시는 곳이 어딜까요? และพระองค์ทรงทอดพระเนตรไปที่ไหนมากที่สุดคะในโลกใบนี้ 여기 교회잖아요. คริสตจักรค่ะ 구원받은 하나님의 자녀들이 모여 있는 곳을 가장 하나님이 소중하게 보시는 거예요. สถานที่ที่พระองค์ทรงทอดพระเนตรมามากที่สุดนั่นก็คือสถานที่ที่บุตรของพระองค์ลูกของพระองค์ที่ได้รับความรอดผ่านทางพระองค์เนี่ยมารวมตัวกันอยู่นั่นก็คือคริสตจักรนั่นเองค่ะ 그래서 이 믿음 생활을 다른 곳에서 할 수 있는 것이 아니라 바로 주님의 몸된 교회 안에서 할 수 있는 겁니다. ดังนั้นนะคะชีวิตในทางความเชื่อเนี่ยไม่ใช่จะสามารถไปใช้ชีวิตในที่อื่นข้างนอกนะคะแต่ว่าเป็นสถานที่ที่อยู่ภายในร่างกายของพระองค์นั่นเองค่ะ 우리 방콕 형제자매님들은 방콕 교회에서, 치앙마이 교회는 치앙마이에서, 그죠? 우리 피산루로 식구들은 피산루 교회에서. 장소가 너무 중요한 거예요. คือสถานที่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะอย่างเช่นพี่น้องคริสตจักรกรุงเทพก็อยู่ที่คริสตจักรกรุงเทพใช่ไหมคะพี่น้องเชียงใหม่ก็อยู่ในคริสตจักรเชียงใหม่และพี่น้องพิษณุโลกเราก็อยู่ที่คริสตจักรพิษณุโลกค่ะ 그리고 수요일, 토요일, 주일 말씀과 교제가 있는 곳에 우리가 선택해야지만 은혜 아래서 살아갈 수가 있는 겁니다. และเวลานะคะอย่างวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะเราก็ต้องเลือกเวลาที่จะสามารถทำให้ชีวิตในทางความเชื่อของเราเนี่ยเติบโตขึ้นมาให้เป็นอย่างดีค่ะ 마태복음 4장 4절 말씀을 같이 읽겠습니다. ในพระธรรมมัทธิวบทที่4ข้อที่4นะคะเราจะอ่านพร้อมกันค่ะพระองค์ตรัสตอบว่ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่ามนุษย์จะดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวไม่ได้แต่ต้องดำรงชีวิตด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า 사람이 떡으로 살아가는 것이 아니라 모든 말씀으로 살아간대요. ค่ะบอกไว้ว่ามนุษย์จะดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวไม่ได้แต่ต้องดำรงชีวิตด้วยพระวจนะทุกคำค่ะ 모든 말씀 바로 66권 성경책을 말합니다. พระวจนะทุกคำในที่นี้นะคะก็คือหมายถึงหนังสือพระคัมภีร์นั่นเองค่ะ
항상 교회 오실 때 성경책을 들고 오셔야 됩니다. ก็ทุกครั้งที่พี่น้องเรามาที่โบสถ์นะคะมาที่คริสตจักรเนี่ยอยากให้ทุกคนพกหนังสือพระคัมภีร์มาด้วยทุกครั้งค่ะ 성경책이 없는 분들은 목사님께 요청하셔서 꼭 구매하시기 바랍니다. ก็อยากให้ทุกคนนะคะท่านใดที่ไม่มีพระคัมภีร์นะคะก็อยากให้มาขอให้อาจารย์เนี่ยช่วยซื้อพระคัมภีร์ให้ก็ได้ค่ะ 그런데요, 우리 태국 분들은 성경을 휴대폰으로 많이 보시는 것 같아요. แต่เหมือนว่าพี่น้องคนไทยของเรานะคะจะอ่านพระคัมภีร์เนี่ยผ่านทางโทรศัพท์กันเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ 집중이 잘 되세요? มันมีสมาธิไหมคะ 성경 읽다가 갑자기 라인 메시지가 와요. บางทีอ่านอยู่ไลน์เด้งเข้ามาค่ะ 성경을 읽다가 갑자기 페이스북을 봐요. บางทีอ่านพระคัมภีร์อยู่มี Facebook แจ้งเตือนเข้ามาค่ะ 성경을 읽다가 갑자기 유튜브를 봐요. หรือว่าอ่านพระคัมภีร์ไปอ่านพระคัมภีร์มาอยู่ๆก็ไปเปิดYouTube ดูค่ะ 그렇게 성경 읽어서는 말씀에 자기 것이 될 수가 없습니다. คือการที่เราอ่านพระคัมภีร์แบบนั้นนะคะมันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะ 네, 직접 종이로 된 성경책을 찾고 읽고 묵상해야지만 자기 것이 될 수 있습니다. คือเราควรจะพยายามอ่านพระคัมภีร์โดยการที่เปิดหาด้วยตัวเองนะคะเพื่อที่จะสามารถคิดและทบทวนและเข้าใจมันได้ค่ะ 그리고 기도하는 마음으로 정성을 다해서 말씀을 읽어야지만 성령님께서 깨닫게 도와주실 거예요. และเราจะต้องอ่านพระคัมภีร์นะคะด้วยการอธิษฐานด้วยใจจริงนะคะเพื่อที่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยจะช่วยสามารถให้เราเข้าใจพระคัมภีร์หรือว่าพระวจนะนั้นได้ค่ะ 빌립보서 4장 6절 말씀도 같이 읽겠습니다. และเราจะอ่านพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 6 พร้อมกันค่ะ อย่ากระวนกระวายในสิ่งใด ๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ โดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ 아무것도 염려하지 말고 모든 일에 기도하라고 되어 있습니다. บอกไว้ว่าอย่ากระวนกระวายในสิ่งใด ๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งโดยการอธิษฐานและวิงวอนค่ะ 여러분, 우리 인생에 걱정되고 염려되는 것들이 너무나 많이 있습니다. ทุกท่านค่ะในชีวิตของเราก็มีเรื่องราวมากมายที่ทำให้เรากังวลหรือว่าเป็นห่วงเยอะใช่ไหมคะ 그런데 그것을 염려한다고 해서 그 일이 해결되진 않잖아요. แต่ว่าคือในชีวิตของเราคือมันก็ต้องมีเรื่องที่มันต้องกังวลอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วเราก็ต้องแก้ไขใช่ไหมคะ 내가 해결할 수 없는 일은 하나님께 맡겨야 됩니다. แต่สิ่งที่เราไม่สามารถที่จะแก้ไขนั้นได้เราต้องฝากไว้กับพระเจ้าค่ะ 그리고 기도하라는 말은 기다리라는 뜻이에요. คือการอธิษฐานนะคะแปลว่าการรอค่ะ 기도하면 응답을 바로바로 주시는 것이 아니라 우리가 믿고 그 응답을 받을 때까지 기다리는 겁니다. การอธิษฐานนะคะไม่ใช่ว่าจะได้การตอบรับโดยทันทีนะคะแต่เป็นการที่เราจะต้องรอจนกว่าที่คำอธิษฐานนั้นของเราจะได้รับการตอบรับค่ะนั่นคือความเชื่อนั่นเองค่ะ 그리고 기도는 형식적인 것이 아니라 하나님과의 대화예요. และการอธิษฐานนะคะไม่ใช่พิธีรีตองอะไรเลยค่ะเป็นเพียงแค่การพูดคุยสื่อสารกับพระเจ้าเท่านั้นค่ะ 언제 하나님과 대화하세요? แล้วเราพูดคุยกับพระเจ้าเมื่อไหร่คะ 시간을 정해두고 기도하는 것도 좋지만 수시로 하나님과 대화하는 것이 더 좋습니다. การที่เรากำหนดเวลาไว้ว่าเราจะอธิษฐานต่อพระเจ้าเราจะสื่อสารต่อพระเจ้าในเวลานี้ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่ว่าการอธิษฐานให้เป็นนิสัยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆค่ะ 우리 시장에서 장 볼 때도 기도하시면 됩니다. การในตอนที่เราไปขายของที่ตลาดแล้วอธิษฐานก็ได้ค่ะ 오토바이 타고 운전할 때 기도하시면 됩니다. การขณะที่เราขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่เราจะอธิษฐานก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ 화장실에 가서 볼일 볼 때도 기도하시면 됩니다. หรือว่าเราจะไปเข้าห้องน้ำเราก็สามารถอธิษฐานได้ค่ะ 그렇게 수시로 하나님과 대화했을 때 내 삶이 더 하나님과 가까워진다는 것을 경험합니다. คือไม่ว่าถ้าเราอธิษฐานอย่างนี้นะคะไม่ว่าจะสถานที่ไหนแล้วเราอธิษฐานให้เป็นนิสัยนะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้นค่ะ 그리고 교회당에 오면 교회에 도착하면 가장 먼저 기도해야 됩니다.
และในตอนแรกเลยที่เราเดินเข้ามายังโบสถ์นะคะยังคริสตจักรเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะต้องทำเลยก็คือนั่งลงแล้วก็อธิษฐานต่อพระเจ้าค่ะ 처음에는 습관이 안 돼 있어서 어렵고 잊어버릴 수 있어요. ครั้งแรกนะคะมันอาจจะยังไม่ชินหรือยังไม่ได้ติดเป็นนิสัยนะคะมันอาจจะทำให้เราลืมหรือว่ารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากได้ค่ะ 그러나 이제부터는 교회에 도착하면 가장 먼저 하나님께 앉아서 기도하시면 됩니다. แต่ว่านับจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะเวลาที่เราเดินเข้ามาที่คริสตจักรแล้วนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนั่งลงและอธิษฐานต่อพระเจ้าก่อนเป็นอย่างแรกค่ะ 여러분 교회에 스마트폰 하기 위해서 오는 거 아니잖아요. ทุกคนคะเราไม่ได้มาโบสถ์เพื่อที่จะมาเล่นโทรศัพท์ถูกต้องไหมคะ 유튜브 보기 위해서 교회 오는 거 아니잖아요. และเราก็ไม่ได้มาที่คริสตจักรเพื่อมาดู YouTube ถูกต้องไหมคะ 게임하기 위해서 교회 오는 거 아니잖아요. และเราก็ไม่ได้มาคริสตจักรเพื่อเล่นเกมใช่ไหมคะ 우리 교회 오면 어디에 집중해야 될까요? และเรามาคริสตจักรเราต้องจดจ่อไปที่ตรงไหนคะ 하나님 말씀, 기도에 집중하시면 됩니다. เราจะต้องจดจ่อไปที่การอธิษฐานต่อพระเจ้าและพระวจนะของพระเจ้านั่นเองค่ะ 이것이 반복되면 좋은 습관이 되고 그 좋은 습관이 우리의 신앙을 성장시킵니다. ถ้าเราฝึกแบบนี้อยู่ซ้ำๆเป็นประจำนะคะจะทำให้เราเนี่ยติดเป็นนิสัยและจะทำให้ความเชื่อของเราเติบโตขึ้นไปได้เป็นอย่างดีค่ะ 배운 말씀을 정리하겠습니다. ก็จะสรุปพระวจนะในวันนี้ให้ฟังนะคะ 우리는 구원받기 전에 율법 아래 있었습니다. ก่อนที่เราจะได้รับความรอดนะคะเราอยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติค่ะ 그 율법은 죄를 용서할 수도 없고 영생도 주지 못하고 사람을 선하게 만들 수도 없었습니다. ธรรมบัญญัตินะคะไม่สามารถที่จะยกโทษบาปให้เราได้ และไม่สามารถที่จะประทานชีวิตนิรันดร์ให้เราได้ และสุดท้ายธรรมบัญญัติไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นคนดีค่ะ 그래서 그 율법은 내가 예수 그리스도가 필요하는구나 예수님께로 인도했습니다. และธรรมบัญญัตินะคะทำให้เรารู้ว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องมีพระเยซูและธรรมบัญญัตินี้นำเราไปสู่พระเยซูนั่นเองค่ะ 그 예수님께서 우리를 위해서 대신 죽으심으로 우리를 율법으로부터 해방시켰습니다. และโดยการที่พระเยซูคริสต์พระองค์นี้นะคะที่ช่วยเราให้รอดจากการครอบงำของธรรมบัญญัตินั่นเองค่ะ 그리고 우리 안에 들어오셨습니다. และพระองค์เสด็จเข้ามาอยู่ภายในเราค่ะ 우리 안에 들어오셨기 때문에 우리는 죄를 이제 이길 수 있습니다. เพราะว่าพระองค์ทรงเสด็จมาอยู่ภายในเรานะคะทำให้เรามีความสามารถที่จะปฏิเสธบาปได้ค่ะ 우리 안에 들어오셨기 때문에 이제 말씀에 순종할 수 있습니다. เพราะว่าพระองค์เสด็จมาอยู่ภายในเรานะคะทำให้เราเนี่ยสามารถเชื่อฟังพระวจนะของพระองค์ได้ค่ะ 그리고 시간과 장소를 잘 선택하라 그랬죠? และบอกไว้ใช่ไหมคะว่าให้เลือกสถานที่และเวลาให้ดีใช่ไหมคะ 꼭 성경책 들고 다니시고 교회 오시면 하나님께 먼저 기도했으면 좋겠습니다. แล้วก็อยากให้ทุกท่านนะคะเวลามาที่คริสตจักรให้พกหนังสือพระคัมภีร์ติดตัวมาด้วยทุกครั้งและก่อนอย่างแรกที่มาถึงคริสตจักรก็อยากให้อธิษฐานต่อพระเจ้าก่อนค่ะ 이렇게 해야지만 우리가 신앙이 성장하고 우리가 예수 믿는 사람들이라는 것을 세상 사람들에게 알릴 수 있는 거예요. และเราจะต้องทำอย่างนี้ให้ติดเป็นนิสัยนะคะเพื่อที่ความเชื่อของเราเนี่ยจะเติบโตขึ้นได้เป็นอย่างดีและเพื่อเป็นการแสดงออกให้ผู้คนภายนอกเห็นนะคะว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่เชื่อในพระคริสต์ค่ะ 여기까지 말씀드리겠습니다. พระวจนะมีเพียงเท่านี้ค่ะ